วัสดีค่ะใครๆก็เข้าครัวนี้นะคะแนนมีเมนูอาหารง่ายๆค่ะหน้าตาน่ารับประทานด้วยนะคะนั่นก็คือเมนูแกงจืดกะหล่ำปียัดไส้หมูสับค่ะส่วนผสมและวิธีการทำมีอะไรบ้างไปดูกันเลยค่ะส่วนผสมของเมนูแกงจืดกะหล่ำปียัดไส้หมูสับนะคะก็จะมีหมูสับค่ะแครอทอันนี้จะหั่นไว้เป็น2แบบนะคะสำหรับชิ้นใหญ่นะคะเอาไว้ใส่ในน้ำซุปนะคะส่วนที่หั่นเป็นเต๋าเล็กๆจะเอาไว้ผสมกับหมูค่ะน้ำมันหอยพริกไทยค่ะกะหล่ำปีหัวใหญ่ไปจนถึงกลางนะคะน้ำซุปอันนี้จะเป็นน้ำซุปโครงไก่น้ำซุปกระดูกหมูหรือว่าเป็นน้ำซุปผักก็ได้ค่ะกระเทียมเจียวต้นหอมหั่นท่อนผักชีค่ะส่วนผสมครบแล้วไปลงมือทำกันเลยค่ะเรามาเริ่มขั้นตอนแรกในการทำแกงจืดกะหล่ำปียัดไส้หมูสับนะคะเราจะเริ่มจากการหมักหมูก่อนค่ะนี่เป็นหมูสับนะคะใส่แครอทที่หั่นเป็นเต๋าเล็กๆไว้ค่ะเพิ่มสีสันให้กับเนื้อหมูค่ะน้ำมันหอยค่ะและพริกไทยค่ะแล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยค่ะแต่พอเข้ากันดีแล้วนะคะเราจะพักเอาไว้ประมาณ 15-20 นาทีนะคะแล้วเดี๋ยวเราไปทำขั้นตอนต่อไปกันค่ะเรามาเริ่มตัดเจาะตรงรูตรงกลางกะหล่ำปีนะคะเพื่อที่จะยัดไส้หมูลงไปค่อยๆเอามีดเจาะลงไปให้เป็นวงกลมนะคะก็เสร็จแล้วนะคะก็จะได้ประมาณนี้นะคะเดี๋ยวเราจะเอาพักไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวเรารอหมูครบเวลาที่เราหมักเอาไว้นะคะแล้วเดี๋ยวเราจะเอามายัดใส่ตรงกลางนะคะตอนนี้นะคะเราก็หมักหมูไว้จนครบเวลาแล้วนะคะก็เอามายัดใส่กะหล่ำที่เราเจาะรูไว้เลยได้ประมาณนี้นะคะเดี๋ยวเราเอาไปต้มกับน้ำซุปกันค่ะหลังจากที่เรายัดไส้หมูลงไปในกะหล่ำที่เราเจาะรูไว้แล้วนะคะแล้วก็ตั้งน้ำซุปให้ร้อนนะคะแล้วก็ใส่กะหล่ำลงไปทั้งลูกเลยค่ะโอเคเสร็จแล้วเราก็ใส่แครอทลงไปเพิ่มสีสันนะคะตามด้วยต้นหอมนะคะเดี๋ยวเราจะต้มต่อไปเรื่อยๆนะคะเคี่ยวไปเรื่อยๆให้ตัวกะหล่ำปีแล้วก็หมูสุกนะคะแล้วเดี๋ยวเรามาจัดใส่จานเสิร์ฟกันค่ะผ่านไป20 นาทีนะคะก็จะได้หน้าตาประมาณนี้นะคะจริงๆแล้วระยะเวลาในการเคี่ยวหรือต้มนะคะก็ต้องแล้วแต่หัวกะหล่ำปีนะคะถ้าเกิดว่าหัวใหญ่เนี่ยก็ต้องใช้เวลานานขึ้นกว่านี้หน่อยนะคะเดี๋ยวเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราไปจัดใส่จานเสิร์ฟกันค่ะตอนนี้นะคะเราก็มาจัดเสิร์ฟกันนะคะโรยกระเทียมนะคะเพิ่มความอร่อยก็วางหน้าข้างบนด้วยผักชีค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับแกงจืดกะหล่ำปียัดไส้หมูสับนะคะเป็นเมนูที่ทำง่ายมากๆแล้วก็หน้าตาน่ารับประทานมากๆเลยค่ะสำหรับใครนะคะที่อยากลองทำตามนะคะสามารถติดตามชมสูตรและวิธีการทำได้ทาง foodtower.tv ค่ะสำหรับวันนี้นั่นไปก่อนสวัสดีค่ะ